สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมต้นเหตุของเสียง Honda Wave 110i Honda Wave 110i ใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะมีเสียงดังจอกๆแจ๊กๆนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนท่านใดที่มีรถ 110i แล้วเจอปัญหาเสียงดังจอกๆแจ๊กๆในห้องเครื่องนะครับแล้วเกิดสงสัยว่าต้นเหตุมันมาจากจุดไหนวันนี้ผมจะพามาชมเจ้าตัวต้นเหตุของเสียงจอกๆแจ๊กๆของ Wave 110i นะครับพอดีว่าวันนี้มีรถลูกค้าเข้ามาคันหนึ่งอาการเครื่องมีเสียงดังอย่างที่ว่าเลยครับก็เลยได้โอกาสทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับหรือว่าท่านใดจะได้หายสงสัยว่าต้นเสียงมันมาจากไหนนะครับครับหลังจากที่ทำการถอดชิ้นส่วนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นเหตุของเสียงจอกๆๆๆก็จะพูดคร่าวๆไปก่อนนะครับว่ามันส่วนมากแล้วมันจะเสียงดังนี่มันจะมาจากทางฝั่งของจานไฟนะครับสมมติว่าเราอยู่หน้ารถแบบนี้นะครับต้นเหตุของเสียงจะอยู่ด้านนี้นะครับคือด้านฝั่งจานไฟส่วนทางฝั่งคาร์ดฝั่งฝาครอบคาร์ดเนี่ยปัญหาจะพบน้อยมากนะครับหลักๆเลยปัญหาที่พบบ่อยก็จะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับหลังจากที่รื้อฝั่งจานไฟออกมาก็อันดับแรกเลยที่เห็นที่พบก็คือว่าโซ่ราวลิ้นหย่อนมากครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยโซ่ราวลิ้นจะต้องตึงกว่านี้นะครับจะไม่หย่อนแบบนี้นะครับอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเสียงดังสาเหตุถัดมาที่ทำให้เกิดเสียงดังนะครับเพื่อนบริเวณจุดนี้นะครับโดยทั่วไปมันจะมีลูกยางที่เป็นเฟืองเรียกว่าลูกยางประคองโซ่ราวลิ้นนะครับเป็นกลมๆลักษณะคล้ายกับตัวล่างนะครับแต่มันจะเล็กกว่านี้ซึ่งจะติดตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งของคันนี้ไม่มีครับหายไปแล้วครับเกิดการเสียสีจนไม่เหลือให้เห็นแม้แต่ซากเลยนะครับอันนี้คือปัญหาจุดที่2นะครับปัญหาจุดที่3ในเจ้าบริเวณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูครับบริเวณนี้นะครับนี่ผมได้คลายน็อตไปแล้วเพื่อจะเป็นการง่ายเวลาที่จะสาธิตให้ดูนะครับเพื่อนสังเกตนะครับบริเวณนี้ก็เช่นกันนะครับปกติมันจะไม่ขูขาแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ามันมีเสียงดังก็ลูกค้าก็ทนใช้หลายเดือนพอสมควรนะครับสภาพที่เห็นก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผ่านไปแล้วเดี๋ยวจุดที่ว่าเป็นกลิ้งมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนฝั่งนี้จะเป็นตำแหน่งวางลูกกลิ้งประคองโซ่นะครับขาดหายไปแล้วครับนี่ก็คือจุดที่1โซ่ราวลิ้นหย่อนจุดที่2ไอ้ตัวลูกกลิ้งประคองโซ่ราวลิ้นขาดหายนะครับจุดที่3ตำแหน่งนี้ครับบินครับมันไปเสียสีกับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้ากระบอกดันโซ่เนี่ยนะครับจ
ถัดมาเป็นชุดนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวขออนุญาตคลายก่อนครับเจ้าตัวเรียกกระบอกดันสู้ครับตัวนี้โดยปกติทั่วไปแล้วกระบอกดันสู้ราวลิ้นมันจะมีจุ๊บเป็นยางสีดำๆอยู่บริเวณนี้นะครับมันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับเพื่อนมาดันเจ้านี้อีกทีหนึ่งเป็นตัวเขาเรียกตัวดันโซ่อัตโนมัตินะครับลูกยางนี่จะแตกหายไปแล้วเนื่องจากว่าโดนเจ้าเหล็กตัวเนี้ยที่เป็นร่องแบบนี้ครับมันกินตามจริงมันจะมีเศษอยู่ครับแต่ผมแงะออกไปแล้วนี่คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ Honda Wave 110i มีเสียงดังจอกจอกแจ๊กแจ๊กนะครับเพื่อนๆวิธีแก้ไขก็ไม่มีอะไรยากมากครับอันดับแรกเลยเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับอันดับที่2ก็เปลี่ยนตัวกระบอกดันโซ่ราวลิ้นพร้อมถ้าเราซื้อมาเราต้องสั่งตัวยางอุดด้วยนะครับมันจะมียางอันที่3ก็คือเหล็กกดโซ่ราวลิ้นครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเนื่องจากว่ามันไม่มีปกติมันจะมีแขนยื่นมานิดนึงเพื่อที่เราจะสวมตัวยางประคองโซ่นะครับเปลี่ยน3ชุดนี้เสียงเครื่องที่มันดังจกจกแจ๊กๆของเพื่อนๆก็จะหายไปครับรถเพื่อนๆก็จะกลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมประกอบรถคันนี้เสร็จผมจะสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆฟังดูนะครับที่แรกกะว่าจะไม่ได้ทำคลิปก็เลยไม่ได้สตาร์ทเครื่องตอนที่เครื่องมันดังมาให้ฟังนะครับพอทำไปทำมามันพอมีเวลาว่างเลยนึกขึ้นได้ก็เลยจัดทำคลิปเป็นคลิปสั้นๆไว้ให้เพื่อนๆได้ดูครับเป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ